ดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มิชชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์ EP 9 EP ที่แล้วภารกิจเพื่อช่วยพัฒนาครูให้เป็นโค้ชฟุตบอลสำเร็จไปได้ด้วยความฟิตไม่ไหวของปอนภูวินและคุณยายป๋อมแปมอันนี้ฟิตไม่ไหวอันนี้หลวมไม่ไหวกับมิชชั่นการยิงลูกโทษให้ได้5 ใน 10เพื่อเป้าหมายการช่วยสนับสนุนอุปกรณ์การฝึกทักษะฟุตบอลให้แก่คุณครูที่มาร่วมกิจกรรมงานเนะชาเลนจ์ทั้ง3คนแบบสุดๆมาถึง EP นี้ได้เวลาออกทริปไปกับเพิร์ทชิมอนตัวแทนโมเมนต์เที่ยวไม่ไหวกับภารกิจอันยิ่งใหญ่เพื่อช่วยสนับสนุนมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูปะการังและชายหาดไหวบอกแบนยังไม่เลือกมิชชั่นที่มันง่ายกว่านี้อยากไม่ไหวเที่ยวยาวๆเช้ายันเย็นกันขนาดนี้จะสนุกแบบล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนอ่ะไปดูกันเลยยายทุ่มเทเหลือเกินนี่ไม่ใช่เพอร์ชิมอนจ้ะเจนนี่ปิงปองจ้ะนี่คือท้องกระเทยจ้ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดีครับแน่นอนเพิร์ทกับชิมอนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะมิชชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์วันนี้นะคะจะต้องเป็นภารกิจของเพิร์ทชิมอนสิเรื่องเพิร์ทกับชิมอนเธอ2คนเป็นตัวแทนของโมเมนต์ไหนคะโมเมนต์เที่ยวไม่ไหวครับโอเคปกติเที่ยวมันต้องไหวสิไหวครับด้วยอากาศประเทศไทยแต่วันนี้มันเช้าเช้าตื่นเช้าขับรถมาที่ก็ระยองด้วยพูดแล้วมีไหมครับแบรนด์หน่อยครับมีค่ะถือว่าบูสต์พลังกันไปก่อนนะครับอันไหนเดี๋ยวเธอ2คนมาเป็นตัวแทนของโมเมนต์เที่ยวไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นช่วงต้นนี่เดี๋ยวเราไปแอดเวนเจอร์ก่อนจุดหมายปลายทางแรกของเรานะคะเราจะไปชมวิวเกาะเสม็ดแบบทั้งเกาะกันที่เขายายดาค่ะมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงคนละดาคนละดาเหรอจ้ะไปจ้ะไปเถอะมันควรจะถึงได้แล้วนะเอาจริงๆแล้วทางที่จะขึ้นไปตรงจุดชมวิวใช้เวลาเท่าไหร่6 กิโลถ้าฉันเดินต่อฉันต้องไปอีก4ใช่ฮะแต่ฉันเดินกลับฉันไปแค่2ฉันได้ยายนิดเดียวก็ถึงให้เพิร์ทมึงไม่ล้างเลยไปด้วยเหรอไปด้วยเข้าร่วมเลยทีเดียวเชียวเจ้าของโมเมนต์ช่วยรับผิดชอบด้วยค่ะเจ้าของโมเมนต์แก่ไม่ไหวโอ้ถนนคนอ่ะโอ้ยายว่าไงยายไปต่อเร็วยายไงวะเนี่ยยายทำไมเดินเฉยๆก็เหนื่อยแล้วนะอยากดูอะไรนี้ไหมยายก็ลงทุนยายทุ่มเทเหลือเกินมัวก็ใครเป็นคนเลือกยิงได้จริงๆเฮ้ยเด็ก4 กิโลจริงเหรอไม่4พึ่งเฮ้ยพึ่งเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงไหนอยู่ไหนไปแล้วของแท้เลยเหรอของแท้ไม่เก๊ไม่โบเก๊จริงปะเนี่ยจริงไม่ไต่อยู่เลยไปแล้วโอเคแล้วไหนนางบอกว่านางชอบการท่องเที่ยวแอดเวนเจอร์ไงแต่ไม่เคยพูดว่าชอบพึ่งเหงื่อแตกเลยไปลุยนิดเดียวเอง
เขาเยดาเขาบอกว่าเป็นเขาที่สูงที่สุดในระยองก็ตรงเนี้ยอีกนิดนึงนะ นึงใจจะหายใจไม่ทันแล้วนะฮะ อีกนิดนึงฉันจะกิ้งกลับไปที่เดินมานะเชื่อว่าทำเขาที่เขาบอกว่าเดินขึ้นเนินให้เดินอย่างเงี้ยเดินถอยหลังเดี๋ยว ตากล้องเราก็เดินถอยหลัง เชื่อว่ามันสบายขึ้นจริงๆนะเชื่อว่ามันสบายขึ้นจริงๆนะ ยายอันนี้ไม่ใช่น้ำนะยายนะ เกือบกระเทยได้มีตกข่าวอีกรอบแล้วค่ะถึงแล้วค่ะเฟิร์สเป็นไงพอเจอวิวแล้วหายเหนื่อยปะ หายเหนื่อยเลยบวกกันได้แบรนด์ไปด้วย ปกติไม่เคยเห็นแบบทั้งเกาะขนาดนี้ไงปกติจะเห็นแบบเป็นแนวราบเป็นแนวอะไรอย่างงี้ ก็ดูไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็เราอยู่สูงอยู่ไกลซะขนาดนี้เฟิร์สเอ้ย ตัวเราใหญ่กว่าเสม็ดอีกแล้วเนี่ยบอกเลย อะไรนะ เพิ่มมาคลองอ่ะ เฟิร์สคลองเสม็ดแล้วเหรอ เป็นคลองเสม็ด เอาแล้ว คือสังเกตนะว่าปกติจุดชมวิวต่างๆ ที่เขาบอกว่าเห็นวิว360อะไรเงี้ยมันจะต้องเดินทางไปยากเสมอ อันนี้จริง เ เกือบทุกที่เลยนะยายที่แบบว่าถ้าเราอยากได้วิวที่มันสวยๆอย่างเงี้ยต้องเดินทางไกลไม่ว่าจะแบบปีนเขาหรือว่าลอดใต้ถ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าเป็นการเดินทางที่ลำบากนิดนึง หรือว่าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่แบบภูต่างๆ ใช่ มันจะต้องเดินทางนานมาก แต่ไปรับเอาโมเมนต์แค่โมเมนต์เดียวเนี่ยแต่จริงๆมันคุ้มนะ เป็นโมเมนต์ที่มันดีมากๆเลยนะซึ่งมันนานๆทีเราได้เจอโมเมนต์ดีๆแบบนี้ แต่ก็ยอมเหนื่อยเพื่อที่จะได้เห็นโมเมนต์ดีๆ เรื่องดีแล้วเวลาที่เราเดินทางแล้วมันแบบเหนื่อยอะนะพอมันเห็นของที่เรารอมันจะแบบมีคุณค่ามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ไหวยังไงก็ต้องไหวนะคุณนะ จริงเดี๋ยวมันจะคุ้มนะ มีแบรนด์ซุปเปอร์สกัดติดไว้ระหว่างเดินทางก็คือเลยเธอเนี่ยฉันสงสัยมาตั้งนานแล้วเธอทำไมถึงได้ชอบเที่ยววะ ชอบธรรมชาติครับก็เลยมาสายนี้กับ มี ทง เวลา แบรนด์ ว่างก็ไป พี่มันด้วยเหรอพี่มันก็ชอบแบบสายเดินป่าตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยหรอ ใช่ครับชอบแบบว่าขึ้นไปน้ำตก โอ้ สิ่งที่ชอบที่สุดคือน้ำตก เธอเคยไปแล้วมันผิดฤดูปะ เคยไปแล้วแบบว่าไม่มีน้ำอ่ะที่แบบว่าแห้งเลยตอนแรกภาพของเราคือแบบว่าไปปุ๊บน้ำจะแบบใหญ่เป็นภูเขาใหญ่ๆน้ำตกใหญ่ๆน้ำเยอะๆมีปลาสวยๆพอไปถึงปุ๊บมีแต่หิน ของเธอเคยไปเอง อีต่องไปล็อกพี่ อ๋อ อยู่ตรงกาญจนบุรีมันอยู่ติดกับพม่าฮะแล้วไม่ได้วางแผนก่อนคือแรกกันนอนอยู่ตามแม่น้ำแควแล้วก็จะขึ้นไปแล้วก็โอเออยู่ข้างล่างแล้วก็ไม่ได้ดูแมปไงแล้วก็คงคิดว่าอีต่องแม่งภูเขาจะสักแค่ไหนวะ ชิวๆเราขับรถเก่งอยู่แล้ว แล้วก่อนจะขึ้นไปประมาณ4 โมงก็จำได้เหลือเวลาทั้ง2 ชั่วโมงพระอาทิตย์ก็คงยังไม่ตกหรอกขับไปขับมากว่าจะถึงประมาณ2 ทุ่มได้ ถ้ามันไม่มีไฟเลยนะ ทางมันโค้งด้วยใช่ปะ โค้งด้วย แล้วไปที่เพื่อนเห็นอะไรปะ สวยนะข้างบนมีน้ำตกแล้ว หมอกตลอดเวลา หมอกตลอดเวลาอากาศดีอากาศเย็นก็คุ้มมาก 2 ทุ่มเนี่ยนะ 2 ทุ่ม ยังมีหมอกอีกเหรอ ก็ตื่นมาครับอีกวันวันนั้นไม่ทันแล้วไปก็นอนแล้ว ไปค้างคืนหนึ่ง ใช่ครับ ก็ถือว่าในเรื่องลายมันยังมีเรื่องดีอยู่พี่มันมีไหมเกือบเอาตัวไม่รอดเกือบเอาชีวิตไม่รอด เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหรออ๋อก็ตอนที่ผมไปทีรอซูแหละเสร็จแล้วมันเป็นวันที่เขาจัดงาน ใบบูมเหรอ ประจำไม่นี่ของเขาประจำจังหวัดเขาอะเสร็จแล้วเขาก็เป็นงานเทศกาลของคนเดิน ระวังหน่อยบูมเข้าแล้วนะ โทษครับ เอาคัดเทคสอง เดี๋ยวตรงนี้พี่มอนเอาเข้าตรงงานเทศกาลเลยก็ได้ค่ะบูมยกดีๆนะ ดูสิจะยกได้นานแค่ไหนเอามาพอถึงเทศกาลปุ๊บเขาก็จะมีการจุดประทัดกันมีต่อยมวยกันด้วยแล้วซึ่งสักพักหนึงเขาก็มาแคะหูผมอะไรอะ บูมคือหน่อย ก็คือเขามีเรื่องกันเสร็จแล้วเขาก็มีเรื่องกันถึงประมาณตี 4แล้วเขาก็เปิดเพลงด่ากันไปด่ากันมาข้ามเขา ขนาดนั้นเลย แล้วเขาก็ยิงกัน แล้วเขาก็เอามีดไล่ฟันกันตอนหน้าผมที่กำลังนั่งอยู่ระเบียงบ้าน แล้วก็ยิงปืนกันปุ้งปัง ตรงนั้นเลยยิงปังแล้วก็แบบเอามีดไล่ฟัน แล้วกระมังซักผ้าโอ้ยิงไฟแล้วทีมันโฟคิงเนี่ย ถือว่าทางชิมอนทางพี่เพิร์ดคุณใจเองด้วยเนี่ยก็เที่ยวกันมาเยอะนะฮะเห็นทั้งเรื่องสวยงามบางเรื่องก็แบบเหมือนยังเห็นว่ามีช่องให้พัฒนาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะในฐานะที่เธอทั้งคู่เป็นตัวแทนของโมเมนต์เที่ยวไม่ไหววันนี้เรามีภารกิจอะไรที่ระยองค่ะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นนะ
ตอนแรกมานี่มันเรียกว่าเป็นแซมเปิลเป็นการวอร์มก่อน ยังไม่ใช่ของจริงต่อไปเนี่ย เดี๋ยวกันเดินขึ้นเขาเมื่อกี้ถือว่าวอร์มเหรอ เป็นการวอร์มครับยายนี่ไม่ แล้ว ถึ แข่งจริงเนี่ยไม่ทันโทษนะคะ คุณจะวิ่งไปถึงไหน อันนี้ขึ้นเขาไงต่อไปเราจะไปลงเรือไง เพราะว่าเราเนี่ยจะไปช่วยฟื้นฟูเกาะที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยยายด้วยการไปปลูกปะการังเทียม เขาได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาจริงก็ไม่ได้เห็นกันง่ายๆเผื่อเราจะไปช่วยอะไรได้บ้างนะ ใช่แล้วก็ต้องมาเรียนรู้กับพี่ๆเขาจะได้ทำให้แบบถูกวิธีด้วยฮะ ทำปะการังเทียมเนี่ยหลายคนแบบอยากทำแหละ แต่ว่ามันไปทำเองบางทีมันจะกลายไปเป็นขยะในทะเลไปอีก จริง เพราะฉะนั้นครั้งนี้เขามีมูลนิธิที่ทำอยู่อย่างถูกต้องและแถมมันจะไปช่วยเขากันนะคะอย่างที่บอกไม่ได้เห็นได้บ่อยๆแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าจ็อบนี้มันเวิร์กนะเธอปะการังมันกลับมางอกงามสว่างไสวเหมือนเดิมเนี่ยตรงเกาะที่เราจะไปเนี่ยมันก็จะได้กลายมาเป็น แหล่งท่องเที่ยว ใช่อย่างยั่งยืนชาวบ้านในเกาะก็จะได้มีรายได้ไปด้วย วันนี้เราจะไปฟื้นฟูปะการังกันนะคะกับมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูปะการังและชายหาดค่ะ เย้ไปพายเรือไป ไม่ไหวบอกตอนนี้กูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วเนี่ยโอ้ยเนี่ยไปไหนอะวิวสันยังไม่จมเลยยังไม่ทันถึงเลยอย่าจมนะเรามาได้เลยค่ะเหม็นอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะเร็วๆมันมืดแล้ว อุ้ยหายไปเลยอุ้ยหายไปเลยยายหายไปเลยบ๊ายบาย คุณเพิร์ดมีอะไรอยากจะฝากบอกกับเพื่อน ครับ เป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ สู้ๆครับเฮ้ยชิวพี่ตื่นเต้นว่ะทำแล้ว หน้ากว้างๆนะ ไม่ไหวบอกแบนไม่ไหวบอกแบน เก่งมากเลย โอ้โหว้าว เย็นมาดีโคตรดีครับผมในระหว่างที่ยายกับพี่ชิมอนลงไปข้างล่างนะครับผมก็จะมาถามอาจารย์ดีกว่าว่าที่เห็นข้างหลังเนี่ยคือปะการังใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่าตัว 3D Printing นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขาใช้ในการวิธีการใช้การปริ้นปูนออกมาเป็นรูปทรงนะครับใช้คำว่าจำลองนะครับถอดแบบจากตัวแนวปะการังมาสิ่งมีชีวิตนะครับเราจะเห็นว่าจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีรูปทรงคล้ายๆกับฟองน้ำเพื่อต้องการให้เวลาตัววัสดุเนี่ยลงมาอยู่ในแนวปะการังเนี่ยจะให้อยู่มีลักษณะคล้ายๆกับธรรมชาติมากที่สุด ให้กลมกลืนมากที่สุด ใช่ อะไร ครับ นี่ ให้กลมกลืนมากที่สุดแล้วก็มีความซับซ้อนของรูปทรงเป็นซอกหลืบให้สิ่งมีชีวิตเข้ามาอยู่นะฮะแนวกลางอย่างที่เราก็ทราบแล้วว่าเป็นแหล่งที่จะอนุบาลสัตว์น้ำไวอ่อนเพราะว่ามันมีซอกหลืบเขาสามารถหลบหนีพวกสัตว์ผู้ล่าได้ระยะไวอ่อนก็จะอยู่ในแนวกลางพอโตขึ้นมาก็จะออกไปข้างนอก ซึ่งก็กลายเป็นแหล่งทรัพยากรที่ให้ประมงพื้นบ้านจับไปสร้างรายได้ให้ในชุมชนในท้องถิ่นครับ ผมเรียกได้ว่ามีประโยชน์มาก ใช่ครับใช่ครับ อาจารย์ครับคือผมอยากรู้มากว่าโครงการนี้มันใช้ระยะเวลาประมาณกี่ปี จริงๆโครงการนี้เป็นโครงการคิดว่าโครงการระยะยาวนะครับในช่วงของ
ของปีแรกที่หลังจากการจัดวางตัวปะการังเทียมแล้วเนี่ยเราจะมีการติดตามวิจัยนะฮะในช่วงระยะ 3 เดือนนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการติดตามในช่วง 6 เดือนครั้งอีกนะครับน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 5 ปีครับเพื่อให้ดูผลการติดตามนะฮะนอกจากเป็นแหล่งที่เราฟื้นฟูแนวปะการังนะฮะที่นี่ก็ใช้เป็นแหล่งในการที่จะฝึกฝนนักศึกษานะครับที่เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะฮะ ได้ประโยชน์ มีการเข้ามาเก็บข้อมูลทำวิจัยในแหล่งที่เราทำบางเทียมด้วยครับเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการพื้นที่ในอนาคตครับ ให้ผมเข้าใจแล้วก็คือมูลนิธิเนี่ยก็คือจะสนับสนุนนักศึกษาให้มาวิจัยตามแนวอะไรพวกนี้ถูกไหมครับ ใช่ครับ แล้วนี่ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งพี่ ครับ คืออย่างเวลาเขาลงไปเนี่ยแต่ละครั้งที่มาครับ ครับ สถานการณ์หรือว่าอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ความยากความลำบากเป็นไงบ้างครับ ก่อนที่จะดำเนินการมามีการวางแผนนะครับแต่ว่ายังไงเสียเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยบางอย่างที่เราคุมไม่ได้อย่างเช่นความขุ่นของน้ำนะฮะวันนี้เราก็เจอปัญหาเรื่องความขุ่นของน้ำก็ต้องมีการล่าช้าไปบ้าง แล้วแบบก็คือต้องประชุมวางแผนใหม่ทุกชั่วโมงครับ จริงๆก็เราก็จะปรับแผนกันตลอดนะฮะอยู่เวลาแต่ว่าตัวกรอบงานก็จะเป็นกรอบที่เราเซตไว้ แล้วก็กระบวนการก็จะมีการปรับแผนงานไปตามความเหมาะสมของการดำเนินงานนะฮะ โหลำบากเหมือนกันนะ ใช่ครับเราไม่ได้วางแบบสเปซสปะนะฮะกระบวนการจัดวางมีการ ครับ ออกแบบเรียนแบบกับแนวการธรรมชาติ อ๋อ เพื่อให้เกิดความซับซ้อนอย่างที่เราบอกนะฮะ ครับ มีการวางแผนมีการออกแบบว่า จะต้องเอารูปทรงไหนวางตำแหน่งไหนนะฮะเพราะอย่างนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนการ ที่อาจจะวางอะไรก็ได้ ม่ใช่การทิ้งๆนะครับ ครับ ได้มันต้องมีการ ครับ วางให้ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการ อ่าฮะครับก็อย่างที่อาจารย์พูดมานะว่าการทำงานตรงเนี้ยมันต้องใช้ความคิดต้องใช้สติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่บนบกหรือว่าอยู่ในน้ำครับสถานการณ์แต่ละวันน่ะมันก็จะแตกต่างกันไปต้องมีอะไรให้วางแผนนะฮะซึ่งสิ่งสำคัญน่ะก็คือความคิดของเราสติของเราเขาเรียกว่าแบบณตอนนั้นที่มันต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ หลังจากเห็นเหล่าเจ้าหน้าที่ทำงานทุกขั้นตอนตั้งแต่เช้ายันบ่ายแล้วนะครับ ภารกิจนี้ป๋อมแปมเพิร์ดชิมอนขออาสาออกแรงแบ่งเบาพลังกายเจ้าหน้าที่ทำงานขนย้ายพาเลทไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำทะเลทั้งหมด โดยการลากดึงกลับขึ้นฝั่งซึ่งป๋อมแปมและชิมอนจะลอยน้ำลากพาเลทมาส่งต่อให้เพิร์ดที่สแตนบายอยู่บนเรือบาร์จดึงกลับขึ้นฝั่งให้เสร็จสิ้น ถ้าภารกิจสำเร็จทางแบรนด์ซุปไก่สกัดจะร่วมสมทบทุนเงินมูลค่า 100,000 บาท เพื่อใช้สำหรับสนับสนุนการทำวิจัยทางทะเลระดับมิชชั่น รวบตึงดึงดัน เราอยู่บนเพจแล้วนะครับจริงเราไม่เลือกมิชชั่นที่มันง่ายกว่านี้อย่างโยนมาทำไมอ่ะโอ้ยไม่ถูกนี่ครับเชือกนี่หนูนาเขามัด อันนี้มัดแล้วเหรอฮะอันนึงครับ รัดยากจังเลยไม่คิดว่ามันจะทำยากขนาดแข็งแรงนายกเนี่ย ครับ แบกไปเลยทำได้วางตรงวางข้างกันเลย ไม่ไหวไม่ไหวหนักเกินไม่ไหว ผมต้องการแบรนด์นะเนี่ยผมต้องการแบรนด์ด่วนๆก้อนมันเริ่มเลย ก้อนอะไร นี่ตะกี้แค่นั้นยังจะตายแล้วอะหนักแบบอื้อหือแต่ผมต้องทำให้สำเร็จเพื่อมิชชั่นนี้ครับ โอเคเดี๋ยวต้องช่วยหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะ อุ้ยหนัก เธอไปจับเลยเร็ว ใจ
เยอะเกิน แล้วออกสไลด์ไปข้างขวา ได้ครับจากนั้นขึ้นนะฮึบ ดึงครับ ฮึบโอเคสำเร็จแล้วเย้ เสร็จแล้วสิเอาละครับวันนี้มิชชั่นของเรานะครับยายก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่จะบอกเลยว่าไม่ไหวจริง ทำไมอ่ะ เมื่อแบบเราออนแอร์กว่านี้เราก็คือผัดไปติดนิคมแล้วค่ะ ผมว่าแบบด้วยแบบกระแสน้ำมันแรงมากวันนี้ โอ้ เพราะแบบต้องว่ายสวนกระแสน้ำตลอดเวลา แล้วแบบว่ายสวนไม่ใช่เท่าไหร่ เราต้องขนอันนั้นน่ะต้องแบก ต้องแบกเพจด้วย อ๋อ ใช่ ซึ่งพี่เพิร์นน่าจะเข้าใจพวกเราดีมาก ว่าไงครับ ดีใจรู้สึกว่าได้ไปเห็นชีวิตที่พวกเขามาช่วยแบบปลูกปะการังอะไรเงี้ยเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็รู้สึกว่าถึงแม้เราจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่เราก็ได้มาช่วยฟื้นฟูธรรมชาติอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆช่วยอนุรักษ์ ถูกต้อง ถึงมันจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่ว่าดูถูกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นมีแรงช่วยได้เท่าไหร่ช่วยเท่าที่ตัวเองสบายใจไหวนะคะเอาวันนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยเช่นกัน ถ้าเกิดเราไม่มีแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะที่มาบูสต์พลังทั้งร่างกายและสมองซึ่งเธอวันนี้เป็นฉันว่าเป็นวันที่ชัดเจนที่สุดเลยอะวันนี้คือปฏิบัติภารกิจที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงสมองทูเดอะแม็กมากอะ สุดๆอะวันเนี้ยตอนแรก เป็นยังไงบ้าง ตอนแรกคิดว่าแบบอาจจะไม่ได้หนักมากขนาดนั้นก็เป็นน้ำทะเลธรรมดา แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องไปว่ายสวนกระแสน้ำที่มันพัดมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็ต้องลงไปครึ่งชั่วโมงนี่ขนาดเราแค่ลงไปครึ่งชั่วโมงยังเหนื่อยขนาดเนี้ยแล้วแบบพี่ๆเขาอยู่กันมานานมากอะแล้วแบบโอ้โห และที่เพจนั้นอะฉันจ้วงทำตายแบบนอกจากไม่ไปแล้วแบบออกไปข้างนอกด้วยอะ มันไม่ ไป ไป ทำเองอยู่วะแล้วตอนที่เธอทำแบบตอนที่ทำแหลกที่รวมเอาไว้หลุดจากกันน่ะแล้วพวกเราก็คือหันไปบอกเขาว่าว้ายอันใหม่มันขึ้นมาแล้วเหรอคะเขาหันไปมองว่าว้ายอันเก่าครับ อันเก่าครับ เสียงมันหลุด เราไปไกลแล้ว แล้วก็ลอยไปไกลเลยทีนี้ วันนี้พี่เพิร์นมองจากข้างบนรู้สึกยังไงมั้าง ตอนแรกเราคิดว่ามันคงจะไม่หนักมากเท่าไหร่คิดว่าแบบเบาๆไปลองเท่านั้นนะโอ้โหหนักมากแล้วแบบเขาทำกันทุกวันน่ะ วันนี้เขาจะเอาลง50ทุ่นอ่ะ เมื่อกี้ที่เราเอาขึ้นมาแค่แบบ 4จ้ะ น่ารักไหม กล้ามขึ้น พี่ครับเก่งมากครับผม นะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเมื่อไหร่ที่คุณพลังกายพร้อมพลังใจพร้อมพลังสมองพร้อมนะคะ คุณก็จะมีแรงไปช่วยโลกได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ไหวบอกแบรนด์ได้เลยนะจ๊ะแบรนด์ไปช่วยให้นะคะ มิชชั่นนะครับวันนี้ของเราสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับทางเรานะครับขอมอบเงินสมทบทุนนะครับเพื่อใช้สำหรับการวิจัยทางการทะเลนะครับผมให้กับมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูปะการังและชายหาดนะฮะเอาไว้สำรวจแล้วก็วิจัยหาพื้นที่อนุรักษ์นะครับผมแล้วก็เอาไว้ฟื้นฟูปะการังใหม่ๆเอาไว้ด้วยครับ ครับผมแล้วก็ขอมอบแบรนด์ซุปไก่สกัดให้พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับเอาไว้ดื่มบูสต์พลังร่างกายและสมองไปด้วยกันนะครับ สวัสดีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ พี่จ๋ามีอะไรจะกล่าวถึงพวกเราในแง่ดีในวันนี้บ้างไหมบังคับให้ตอบแต่ในแง่ ค่ะ ดี ก็ขอบคุณรายการยินดีที่เห็นโครงการดีๆ ที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ชาวไทยของเราอะนะคะช่วยกันร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตระหนักรู้ถึง ค่ะ ความสำคัญ ค่ะ แล้วก็หาทางในการช่วย ค่ะ ต่อไปนะคะวันนี้ขอเพิ่มพลังกายพลังสมองให้กับทุกๆคนในที่นะคะด้วยแบรนด์สเวสกันเราดีนะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้ ค่ะ ไม่เราไม่มีรถเข็นให้นะคะ พี่จ๋าจะต้องขนคนเดียว จริงหรือเปล่า ไปถึงตัวบาราบานูนรอเล่น ค่ะ เดี๋ยวให้เรือบัสมารับเลยก็ได้ ค่ะ นะคะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับภารกิจสุดท้ายปิดโปรเจกต์ของเรา ซึ่งเธอทั้ง 10 คนจะได้มาร่วมทำอะไรสนุกๆกับแฟนคลับของตัวเองด้วย แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอยินดีกับผู้โชคดีทั้ง50 ท่านด้วยนะครับผมที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ MV เพลงของพวกเรานะครับผมกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า โปรเจกต์โมเมนต์ไหนก็ไหวฟิลเตอร์ชาเลนจ์ด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวทุกคนนะครับมาเจอกันในวันถ่าย MV นะครับผมบอกได้เลยว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆใช่ไหมครับ ใช่ชื่อเพลงว่ากอดกอดรอฟังรอดูได้เลยนะครับทางโซเชียลมีเดียจิม MTV นะครับและใครจะอยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้มีให้ติดตามนะครับได้ทาง Facebook Fanpage Brand World Thailand นะครับ ครับผมรวมถึงซิสกุ๊กบายซุปไก่ทาง X นะครับผม นะครับภารกิจการ
ส่งต่อพลังใจดีๆแบบนี้นะคะ จริงๆมิชชั่นแยกของประเทศกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะได้กลับมาเจอกันเพราะแบบ10 คนแล้วนะคะพูดไปอีกแน่เลยอ่ะ สนุก เดี๋ยวสนุกใช่แล้วก็ EP หน้าเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะคะ กับรายการมิชชั่นทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์ EP หน้ามากันครบ สนุกป่วนม่วนทุกโมเมนต์แน่นอน กับการรวมพลังทั้งร่างกายและสมองเพื่อภารกิจสุดท้ายของรายการ ที่ถึงกับต้องร้อง ด่ากูอะ พูดได้พูดได้ มันทำไม อันนี้กูชอบทำโอ้ย นี่แค่น้ำจิ้ม แต่ความสนุกแบบจุกๆกว่านี้ รอดูได้ในมิชชั่นทำด้วยใจ โมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์ที่เดียวเท่านั้น